DX Gojipod Master กาบูคนอยากได้ยินเสียงร้องสลับโหมด Over Master ชัดๆก็จัดให้เลย ถ้ากดเล่นแบบไม่ใช้เข็มขัดเสียงสลับโหมดจะไม่ออกครับมีถามอีกถ้าเล่นแบบไม่งับปากล่ะเสียงเป็นยังไงเสียงเอฟเฟกต์แปลงร่างปล่อยท่าแม่ตายมันยาวมากเวลาไม่พอรอคลิปหน้านะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย